ทุกท่านครับวันนี้กลับมาพบกับคลิปหนุ่ยคุยขยะในคลิปนี้เป็นแกนทิชชู่นะครับแกนทิชชู่ที่ไม่ได้ใช้แล้วนะครับผมเป็นแกนที่เป็นแกนกระดาษนะครับผมไส้ในของทิชชู่จะนำมาทำเป็นตัวใส่ทิชชู่เองนะครับโอเคครับติดตามชมกันนะครับจากแกนทิชชู่ครับผม